มาพบกับchannel นัชชานะคะวันนี้ก็จะมาลงคลิปรีวิวสลามอีกแล้วนะคะเป็นคลิปที่3ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปที่3นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าสลามเป็นยังไงนะคะนี่นะคะเป็นสลามนะคะสูตรสายไหมฟูฟ่องนั่นเองนะคะโอเคมีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยยืดมากไม่ได้นะคะโอเคก็อันนี้เป็นสูตรที่ทำเสร็จเมื่อกี้นะคะกล้องใกล้เต็มแล้วเล่นให้ดูได้แค่แป๊บแค่นะคะโอเคค่ะเมื่อกี้เนี่ยนี่ค่ะสูตรนี้นะคะยืดดูว่าต่อได้เลยนะนุ่มยืดสุดๆนี้เลยค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ได้คลิปนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายข้อผิดพลาดที่ถือว่าเสียงรบกวนและขอได้เลยนะบ๊ายบายค่ะ